Stonehenge อนุสาวรีย์หินยักษ์แห่งยุคก่อนประวัติศาสตร์ตั้งตระหง่านท้าทายการเวลามานานกว่า 5,000 ปีบนที่ราบซอบรีทางตอนใต้ของเกาะอังกฤษตลอด1 ศตวรรษที่ผ่านมาโลกวิทยาศาสตร์เชื่อมั่นมาตลอดว่ารู้ที่มาของก้อนหินเหล่านี้แต่ว่าความเชื่อนั้นถูกสั่นคลอนเมื่อผลึกแร่ธาตุขนาดจิ๋วที่ซ่อนอยู่ในก้อนหินก้อนที่สำคัญที่สุดณใจกลางอนุสาวรีย์ที่เรียกว่าหินแท่นบูชาได้เปิดเผยความลับที่ถูกเก็บงำมานานนับพันปีหินทรายสีเขียวอมเทาน้ำหนัก6 ตันก้อนนี้ไม่ได้มาจากเหมืองหินใกล้เคียงอย่างที่เคยเข้าใจแต่ว่ามันเดินทางข้ามผ่านแผ่นดินและเกลียวคลื่นมายังดินแดนอันไกลโพ้นทางตอนเหนือสุดของสกอตแลนด์ด้วยระยะทางกว่า750 กิโลเมตรซึ่งจึงเกิดเป็นคำถามว่ามนุษย์ในยุคหินใหม่ที่ยังไม่มีแม้แต่ล้อเกวียนมาใช้ทำภารกิจที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นี้ให้สำเร็จได้อย่างไรคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นคำตอบกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับStonehenge ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นให้เสร็จสมบูรณ์ในชั่วข้ามคืนแต่ว่าเป็นผลงานที่ถูกสร้างและปรับปรุงโครงสร้างหลายต่อหลายครั้งกินเวลายาวนานกว่า 1,500 ปีโครงสร้างของ Stonehenge แบ่งกลุ่มหินออกเป็น2กลุ่มหลักกลุ่มแรกคือซาเซนซึ่งเป็นหินทรายขนาดมหึมาน้ำหนักเฉลี่ยก้อนละ 20-30 ตันที่ถูกนำมาจากพื้นที่เวสต์วูดในเมืองมาร์โบโรซึ่งห่างออกไปทางเหนือราว 24-32 กิโลเมตรกลุ่มที่ 2 คือบูสโตนซึ่งเป็นคำเรียกเหมารวมของหินแปลกปลอมที่ถูกขนย้ายมาจากตะวันตกของแคว้นสเวลโดยเฉพาะจากเทือกเขาเพเซลีด้วยระยะทางกว่า225 กิโลเมตรขณะที่ท่ามกลางหินยักษ์เหล่านี้มีหินอยู่ก้อนหนึ่งที่พิเศษและแปลกแยกจากหินก้อนอื่นๆนั่นคือหินแท่นบูชาหรือหินหมายเลข 80 เป็นหินทรายที่มีแร่ไมก้าปะปนอยู่มีน้ำหนักมากถึง 6 ตันยาวเกือบ 5 เมตรกว้าง 1 เมตรและหนาครึ่งเมตรหินก้อนนี้ถูกจัดวางในแนวนอนณตำแหน่งใจกลางของอนุสาวรีย์และถูกทับไว้ด้วยซาเซนขนาดยักษ์ที่ล้มลงมานับตั้งแต่ปีค.ศ. 1923 เป็นต้นมานักธรณีวิทยานำโดย Herbert H. Thomas ได้เสนอทฤษฎีและทำให้คนทั้งโลกเชื่อว่าหินแท่นบูชาก้อนนี้ถูกนำมาจากกลุ่มหิน Ores Sandstone ในแคว้นเวลส์โดยสันนิษฐานว่ามันถูกขนพ่วงมาพร้อมกับกลุ่มหินบลูสโตนอื่นๆความเชื่อนี้อย่างรากลึกในวงการโบราณคดีมานานถึง100 ปีบริบูรณ์แต่ในความลึกซึ้งทางธรณีวิทยานั้นองค์ประกอบทางเคมีของหินแท่นบูชากลับไม่เคยเข้ากันได้พอดีกับหินจากเวลส์เลยเนื่องจากมีแร่แบไรท์ในปริมาณที่สูงผิดปกติซึ่งขัดแย้งกับตัวอย่างหินในเวลส์อย่างสิ้นเชิงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นี้จึงกลายเป็นปริศนาคาใจที่รอคอยเทคโนโลยีแห่งอนาคตมาไขความจริงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ในศตวรรษที่ 21 ได้มอบเครื่องมือชิ้นใหม่ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคอร์ตินในออสเตรเลียนำโดยนักธรณีวิทยาแอนโทนีคลาร์กและศาสตราจารย์คริสเคิร์กแลนด์ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากสหราชอาณาจักรได้แก่ศาสตราจารย์ริชาร์ดเบลวินจากมหาวิทยาลัยแอบริสวิทและดรร็อบอิกเซอร์จาก University College London ได้ร่วมมือกันเพื่อไขปริศนานี้พวกเขาใช้วิธีการล้ำสมัยที่เรียกว่าการพิมพ์ Mineral Fingerprintingโดยไม่ต้องทำลายหินแท่นบูชาของจริงแต่ใช้เศษหินตัวอย่างที่ถูกขุดพบในอดีตมาทำการวิเคราะห์สิ่งสำคัญของการไขปริศนานี้คือผลึกแร่ขนาดจิ๋วที่ทนทานต่อการสึกกร่อนมานับพันล้านปีได้แก่แร่เซอร์คอนอะพาไทต์และรูไทต์ผลึกเหล่านี้ทำหน้าที่เสมือนแคปซูลการเวลาตามธรรมชาตินักวิทยาศาสตร์ใช้เลเซอร์ยิงเข้าไปในผลึกและวัดอัตราการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีอย่างยูเรเนียมตะกั่วและลูซิเทียมแฮฟเนียมเพื่อหาอายุการก่อตัวที่แท้จริงซึ่งทำหน้าที่เสมือนนาฬิกาบอกอายุของหินที่แม่นยำระดับล้านปีผลลัพธ์ที่ได้ระบุว่าเม็ดแร่ในหินแท่นบูชาถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มอายุหลักกลุ่มแรกมีอายุเก่าแก่ถึง 1,000 ถึง 2,000 ล้านปีซึ่งตรงกับฐานหินรอเรนเชียนและกลุ่มที่2มีอายุประมาณ450 ถึง 470 ล้านปีซึ่งตรงกับยุคการเกิดภูเขาแกรมเปียน
ซึ่งเมื่อนำข้อมูลทางเคมีและอายุนี้ไปเทียบกับฐานข้อมูลหินทั่วสหราชอาณาจักรกลับไม่ตรงกับเวลส์เลยแม้แต่น้อยแต่ว่าไปตรงกันอย่างสมบูรณ์แบบกับหินทรายในแองอาคาเดียนทางตะวันออกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์แผ่นดินที่อยู่ห่างไกลออกไปทางตอนเหนือสุดของเกาะบริเตนและแน่นอนว่าการค้นพบนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์แต่ยังทำให้เกิดคำถามตามมาเมื่อทราบแน่ชัดว่าหินมาจากสกอตแลนด์คำถามแรกที่เกิดขึ้นคือธรรมชาติเป็นผู้พัดพามันมาหรือไม่ตลอดหลายทศวรรษมีแนวคิดที่พยายามลดทอนความสามารถของมนุษย์โบราณโดยมีทฤษฎีที่ระบุว่าทุ่งน้ำแข็งในยุคไพลสโตซีนหรือยุคน้ำแข็งอาจจะพัดพาเอาก้อนหินยักษ์เหล่านี้มาทิ้งไว้ที่ตอนใต้ของอังกฤษในรูปแบบของหินหลงยุคแต่การสืบสวนทางวิทยาศาสตร์มีความรัดกุมและลึกซึ้งกว่านั้นทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคอร์ตินได้ทำการทดสอบสมมติฐานนี้อย่างจริงจังหากทานน้ำแข็งเคยเคลื่อนตัวพาดผ่านเกาะบริเตนและพัดพาหินจากสกอตแลนด์หรือเวลส์มาถึงสโตนเฮนจ์จริงตะกอนทรายในแม่น้ำบริเวณที่ราบซอบีจะต้องเต็มไปด้วยแร่ธาตุและเศษหินจากแดนเหนือปะปนอยู่นักวิจัยได้นำตะกอนทรายจากแม่น้ำในท้องถิ่นมาวิเคราะห์ผลึกเซอร์คอนมากกว่า500ชิ้นผลปรากฏว่าอายุของผลึกเซอร์คอนในแม่น้ำท้องถิ่นเหล่านั้นตรงกับหินในลอนดอนเบซินทางตอนใต้ของอังกฤษทั้งหมดและแทบไม่พบร่องรอยของแร่ธาตุแปลกปลอมจากสกอตแลนด์หรือเวลส์เลยยิ่งไปกว่านั้นทิศทางการไหลของทานน้ำแข็งในอดีตก็ชี้ว่ามันเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือสู่มหาสมุทรไม่ใช่ไหลลงใต้มายังอังกฤษข้อเท็จจริงทางธรณีเคมีนี้ได้หักล้างทฤษฎีที่ว่าด้วยทานน้ำแข็งเดิมอย่างสมบูรณ์แบบธรรมชาติไม่ได้เป็นผู้นำหินแท่นบูชาน้ำหนัก6ตันหรือบรูสโตนก้อนใดๆมาที่นี่แต่กลุ่มมนุษย์ยุคหินใหม่ต่างหากที่เป็นผู้ลงมือทำด้วยหยาดเหงื่อและสติปัญญาของพวกเขาเมื่อตัดปัจจัยทางธรรมชาติออกไปนี่คือการเผชิญหน้ากับความสำเร็จทางวิศวกรรมและการจัดการโลจิสติกที่น่าทึ่งที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติระยะทางจากแองอาคาเดียนในสกอตแลนด์มายังสโตนเฮนจ์หากวัดเป็นเส้นตรงคือ750กิโลเมตรแต่หากต้องเดินทางตามแนวชายฝั่งระยะทางอาจยืดยาวไปมากกว่า 1,000 กิโลเมตรสังคมมนุษย์เมื่อกว่า 4,500 ปีก่อนเป็นยุคที่เกาะบริเตนยังไม่มีการประดิษฐ์หรือใช้งานล้อเกวียนเครื่องมือที่มีก็เพียงเชือกไม้และหินการลากหินหนัก6ตันซึ่งเทียบเท่ากับช้างแอฟริกาตัวโตเต็มวัยผ่านภูมิประเทศทางบกนั้นเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยอุปสรรคแสนสาหัสต้องข้ามเทือกเขาแกรมเปียนข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกรากโดยไม่มีสะพานและบุกเบิกเส้นทางผ่านป่าทึบดึกดำบรรพ์ด้วยเหตุนี้นักวิจัยหลายคนรวมถึงแอนโทนีคลาร์กและคริสเคิร์กแลนด์ซึ่งสันนิษฐานว่าวิธีการที่เป็นไปได้มากที่สุดคือการใช้เส้นทางขนส่งทางทะเลล่องลัดเลาะลงมาตามแนวชายฝั่งแม้ว่าการเดินเรือในทะเลเหนือที่มีคลื่นลมแปรปรวนด้วยเรือที่ทำจากไม้ประกอบหรือเรือหนังสัตว์อาจจะฟังดูอันตรายอย่างยิ่งแต่หลักฐานทางโบราณคดีก็ยืนยันว่ามนุษย์ยุคหินใหม่นั้นมีความเชี่ยวชาญด้านการเดินเรือมากกว่าที่คิดพวกเขาเคยขนย้ายปศุสัตว์ข้ามช่องแคบมาแล้วและยังมีการค้นพบว่าหนูนาออกนี่ถูกมนุษย์นำติดเรือจากแผ่นดินใหญ่ยุโรปมายังหมู่เกาะทางตอนเหนือของสกอตแลนด์ตั้งแต่ยุคหินใหม่ไม่ว่าจะใช้เส้นทางบกหรือทางทะเลการเดินทางครั้งนี้ต้องอาศัยการวางแผนที่รัดกุมการนำทางที่แม่นยำและเครือข่ายความร่วมมือของคนนับร้อยนับพันจากหลากหลายชนเผ่าตลอดเส้นทางนี่ไม่ใช่แค่การย้ายหินแต่มันคือข้อพิสูจน์ว่าสังคมยุคหินใหม่มีโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนและมีเครือข่ายการติดต่อสื่อสารที่ครอบคลุมทั่วทั้งเกาะบริเตนซึ่งการค้นพบนี้ได้ลบล้างความเชื่อเดิมที่ว่าการเดินทางระยะไกลในยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงเหตุใดจึงต้องยอมลำบากแสนสาหัสเพื่อข้ามน้ำข้ามทะเลไปนำหินจากสกอตแลนด์มาใช้ทั้งที่หินในท้องถิ่นก็มีอยู่จุดนี้เองที่เรื่องราวทางธรณีวิทยาเชื่อมโยงเข้ากับมิติของมนุษยวิทยาและการเมืองโบราณอย่างลึกซึ้งนักโบราณคดีศาสตราจารย์ไมค์พาร์เกอร์เพียร์สันจาก University College London เสนอทฤษฎีว่าสโตนเฮนจ์ไม่ได้เป็นแค่ปฏิทินดาราศาสตร์หรือสุสานธรรมดาแต่มันคืออนุสาวรีย์แห่งการรวมชาติเพื่อให้เข้าใจทฤษฎีนี้ต้องมองย้อนกลับไปดูบริบทของยุคหินใหม่ในเวลานั้นดินแดนทางตอนเหนือของสกอตแลนด์โดยเฉพาะหมู่เกาะออกนี่ไม่ใช่ดินแดนที่ห่างไกลความเจริญในทางกลับกันมันคือศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งของบริเตนเป็นต้นกำเนิดของเครื่องปั้นดินเผาแบบกรูฟแวร์ที่แพร่หลายไปทั่วเกาะในเวลาต่อมาหลักฐานสำคัญที่ยืนยันความเชื่อมโยงระหว่างผู้คนในสกอตแลนด์กับสโตนเฮนจ์
คือพิมพ์เขียวของที่อยู่อาศัยนักโบราณคดีพบว่าผังพื้นของบ้านยุคหินใหม่ที่สการาเบในออกนีโดยเฉพาะบ้านหมายเลข 7 มีความเหมือนกับผังบ้านหมายเลข 851 ที่ดาริงตันวอลส์ซึ่งเป็นหมู่บ้านของคนงานที่สร้างสโตนเฮนจ์อย่างน่าประหลาดใจบ้านทั้งสองหลังมีขนาดประมาณ 4.8 คูณ 5.2 เมตรเท่ากันตำแหน่งของการวางเตียงนอนก็ตรงกันมีตู้เก็บของทำจากหินหรือไม้ตั้งอยู่ตรงข้ามประตูเหมือนกันราวกับว่าช่างก่อสร้างจากสกอตแลนด์ได้เดินทางลงมายังตอนใต้และนำแบบแปลนบ้านของตนเองมาสร้างไว้ที่นี่นอกจากนี้รูปแบบการจัดวางหินแท่นบูชาที่สโตนเฮนจ์ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมทางตอนเหนืออย่างชัดเจนหินแท่นบูชาถูกจัดวางในลักษณะแนวนอนที่ฐานของวงโค้งเกือกม้าตรงข้ามกับจุดที่ดวงอาทิตย์ตกในวันเหมายันซึ่งลักษณะการวางหินแนวนอนขนาบด้วยหินตั้งทรงสูงนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของวงกลมหินแบบนอนที่พบได้ทั่วไปในแถบแอเบอร์ดินเชียร์และคาวาแคลนส์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์การนำหินจากสกอตแลนด์มาวางในรูปแบบที่คนสกอตแลนด์คุ้นเคยจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนในช่วงเวลาที่สโตนเฮนจ์ถูกปรับปรุงและนำหินแท่นบูชาเข้ามาประดิษฐานราว 2,500 ถึง 2,000 ปีก่อนคริสตกาลเป็นยุคที่เกาะบริเตนกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางประชากรศาสตร์ครั้งประวัติศาสตร์มีคลื่นผู้อพยพกลุ่มใหม่ที่เรียกว่าชาวบิกเกอร์เดินทางข้ามทะเลมาจากแผ่นดินใหญ่ยุโรปนำมาซึ่งเทคโนโลยีโลหะวิทยาและวัฒนธรรมใหม่ๆศาสตราจารย์พาร์เคอร์ เพียร์สันสันนิษฐานว่าการก่อสร้างสโตนเฮนจ์ในระยะนี้อาจเป็นปฏิกิริยาตอบสนองของชนพื้นเมืองดั้งเดิมที่พยายามรวบรวมความเป็นปึกแผ่นของเผ่าพันธุ์ตนเองเพื่อรับมือกับการหลั่งไหลเข้ามาของคนกลุ่มใหม่การนำหินซาเซนมาจากมาลโบโรซึ่งเป็นตัวแทนของคนท้องถิ่นเวสเซ็กมารวมกับหินบรูสโตนจากเวลส์ที่เป็นตัวแทนของคนฝั่งตะวันตกและปิดท้ายด้วยการอัญเชิญแท่นหินบูชาจากสกอตแลนด์ซึ่งเป็นตัวแทนของศูนย์กลางวัฒนธรรมแดนเหนือนำมาหลอมรวมกันณใจกลางสโตนเฮนจ์จึงเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองและศาสนาที่ทรงพลังเป็นการแสดงให้เห็นถึงการแบ่งปันบรรพบุรุษและความเชื่อเดียวกันสโตนเฮนจ์จึงก้าวข้ามจากการเป็นอนุสาวรีย์ท้องถิ่นแล้วกลายเป็นสถาปัตยกรรมระดับชาติแห่งแรกของเกาะบริเตนหินแท่นบูชาหนัก6ตันที่ทอดตัวอยู่อย่างเงียบสงบณใจกลางสโตนเฮนจ์จึงเป็นเสมือนพินัยกรรมที่บันทึกความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณแห่งการรวมเป็นหนึ่งของมนุษยชาติในยุคก่อนประวัติศาสตร์เอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ